อีก2 วันฝนหนักมาอีกหนักจริงปีนี้ท่วมแล้ว29จังหวัดจับตาเส้นทางพายุมาไทยฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะวันพุธที่12ตุลาคม2565คลิปนี้ขอพาทุกท่านมาติดตามลักษณะอากาศในบริเวณประเทศไทยและยังคงต้องเฝ้าระวังกันแบบต่อเนื่องทุกขณะเนื่องจากมวลอากาศเย็นที่บางช่วงขณะมีกำลังแรงและในบางทีก็มีกำลังอ่อนจึงแผ่อิทธิพลขึ้นและลงสลับกันส่งผลทำให้เส้นทางของพายุมีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณประเทศไทยทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้ในหลายพื้นที่ซึ่งยังคงมีเวลาเตรียมตัวอีก2 วันซึ่งเราต้องติดตามดูกันต่อเนื่องว่าจะส่งผลกระทบต่อประเทศไทยมากน้อยเพียงใดจังหวัดไหนจะโดนก่อนและจะไปตกในเขตที่มีน้ำท่วมขังอยู่หรือไม่ส่วนจังหวัดที่มีน้ำท่วมขังอยู่จังหวัดไหนที่มีปริมาณน้ำลดลงแล้วบ้างจังหวัดใดที่ต้องเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องแบบสูงสุดไปติดตามรับชมรับฟังพร้อมกันได้เลยค่ะขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามกดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมินกดแชร์ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะจากอิทธิพลของบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่แผ่อิทธิพลเข้ามาปกคลุมในบริเวณประเทศไทยตอนบนและบางช่วงเวลาลึกเข้าไปถึงบริเวณภาคใต้ตอนบนด้วยจึงส่งผลทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีฝนลดลงในช่วง2 วันนี้นะคะส่วนบริเวณภาคใต้ยังคงต้องเฝ้าระวังเนื่องจากร่องมรสุมได้เคลื่อนตัวเข้ามาพาดผ่านในบริเวณตอนกลางของภาคส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยเมื่อดูจากโมเดลสภาพอากาศของ ECMWF จะเห็นได้ว่าบริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลและภาคตะวันออกแทบจะไม่มีฝนเลยนะคะซึ่งจะมีฝนเล็กน้อยเกิดขึ้นได้บางพื้นที่เท่านั้นส่วนทางภาคใต้จะมีฝนเกิดขึ้นได้เล็กน้อยถึงปานกลางเนื่องจากมวลอากาศเย็นที่ไหลลงมาปกคลุมในบริเวณภาคใต้จึงทำให้มีฝนลดลงนั่นเองจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อไปในวันพรุ่งนี้จะเริ่มมีฝนเพิ่มมากขึ้นโดยในบริเวณภาคเหนือจะมีลมตะวันตกพัดนำความชื้นเข้ามาปกคลุมทำให้บริเวณภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นได้เล็กน้อยถึงปานกลางในบางพื้นที่ส่วนทางภาคใต้จะเริ่มมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่งส่วนมากทางตอนกลางถึงตอนล่างของภาคนี่คือสภาพอากาศในช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูที่ค่อนข้างจะแปรปรวนจากปัจจัยดังกล่าวนี้ส่งผลทำให้ในวันนี้บริเวณภาคเหนือจะมีอากาศเย็นในตอนเช้าอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด 20-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-33 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศเย็นอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยกับมีลมแรงโดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาคอุณหภูมิต่ำสุด 18-22 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสภาคกลางมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดราชบุรีสมุทรสงครามและสมุทรสาครโดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 22-23 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 29-32 องศาเซลเซียสภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดชลบุรีระยองจันทบุรีและตราดโดยอุณหภูมิจะลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสภาคใต้ฝั่งตะวันออกมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดชุมพรสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชสงขลาปัตตานีและนราธิวาสอุณหภูมิต่ำสุด 21-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียส
ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่ส่วนมากบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลอุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-33 องศาเซลเซียสกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่โดยมีอุณหภูมิลดลงเล็กน้อยอุณหภูมิต่ำสุด 22-24 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 30-32 องศาเซลเซียสสำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันและอ่าวไทยมีคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรส่วนแนวโน้มลักษณะอากาศในวันพรุ่งนี้บริเวณประเทศไทยตอนบนยังคงมีฝนน้อยและอุณหภูมิจะลดลงเช่นเดิมส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีปริมาณฝนเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ตั้งแต่ในบริเวณตอนกลางถึงตอนล่างของภาคและเราต้องเฝ้าจับตาเป็นพิเศษเนื่องจากในช่วงวันที่ 14 ตุลาคมบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นจากประเทศจีนจะมีกำลังอ่อนลงจึงทำให้เส้นทางของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณทะเลจีนใต้เริ่มเปลี่ยนไปประกอบกับการแผ่อิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่เข้าปกคลุมในบริเวณทะเลจีนใต้ตอนบนดันให้ลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้มีกำลังค่อนข้างแรงพัดนำความชื้นจากทะเลจีนใต้เข้าสู่บริเวณประเทศเวียดนามและสปป.ลาวทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงเช้าหลังจากนั้นบริเวณประเทศไทยจะได้รับผลกระทบจากอิทธิพลของการหมุนศาสตร์ความชื้นแบบทวนเข็มนาฬิกาของหย่อมความกดอากาศต่ำนี้ส่งผลทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือทางด้านทิศตะวันออกจะเริ่มมีฝนโปรยปรายลงมาในบริเวณขอบชายแดนระหว่างประเทศไทยและสปป.ลาวส่วนในบริเวณภาคเหนือยังคงมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้เล็กน้อยจากลมตะวันตกที่พัดมาจากประเทศเมียนมาเข้าสู่บริเวณภาคเหนือทางด้านทิศตะวันตกของภาคส่วนในบริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่สำหรับพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝนค่ะจากนั้นเมื่อถึงเวลา 16 นาฬิกาตามโมเดลจะเห็นได้ว่าเริ่มมีฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้นตั้งแต่บริเวณภาคเหนือภาคตะวันออกเฉียงเหนือและภาคใต้โดยในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนมสกลนครมุกดาหารอำนาจเจริญยโสธรและอุบลราชธานีส่วนภาคเหนือจะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่ลำพูนลำปางสุโขทัยตากกำแพงเพชรพิจิตรนครสวรรค์อุทัยธานีและกาญจนบุรีส่วนทางภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเกิดขึ้นในบริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชกระบี่ตรังสตูลพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสส่วนในบริเวณพื้นที่อื่นๆยังคงไม่มีฝนจากนั้นเมื่อถึงเวลา 21 นาฬิกาตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจากการสลายตัวของหย่อมความกดอากาศต่ำที่อยู่บริเวณประเทศเวียดนามยังคงทำให้บริเวณประเทศไทยมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวเพิ่มมากขึ้นและมีฝนตกหนักในบางพื้นที่โดยกระจายตัวอยู่ในบริเวณจังหวัดสกลนครกาฬสินธุ์ยโสธร101และอุบลราชธานีจากนั้นเมื่อถึงเวลา 1 นาฬิกาของวันที่ 15 ตุลาคม 2565จะเห็นได้ว่ากลุ่มฝนจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมในบริเวณตอนกลางของภาคตะวันออกเฉียงเหนือทำให้มีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวเกิดขึ้นได้บางแห่งโดยเฉพาะบริเวณจังหวัดขอนแก่นมหาสารคาม101อุบลราชธานีและศรีสะเกษหลังจากนั้นในช่วงเช้าเวลาประมาณ 5 นาฬิกาจากโมเดลจะเห็นได้ว่ามีพื้นที่สีแดงกระจายตัวเกิดขึ้นบางพื้นที่ซึ่งในบริเวณดังกล่าวจะมีฝนตกหนักซึ่งกระจายตัวอยู่ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตั้งแต่ตอนกลางถึงตอนล่างของภาคอีกทั้งกลุ่มฝนดังกล่าวจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าไปปกคลุมในบริเวณภาคเหนือตอนล่างและภาคกลางทำให้มีฝนตกหนักกระจายตัวเกิดขึ้นได้ในบางพื้นที่ตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีสุรินทร์ยโสธร101
มหาสารคาม ขอนแก่น บุรีรัมย์ นครราชสีมา ชัยภูมิ เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ พิจิตร และพิษณุโลก จากนั้นในวันที่ 16 ตุลาคม 2565 จะมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นเล็กน้อยบางแห่งในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือในช่วงเช้า หลังจากนั้นทุกพื้นที่ของประเทศไทยจะเริ่มมีฝนลดลง ยกเว้นในบริเวณภาคใต้ที่จะเริ่มกลับมามีฝนตกชุกหนาแน่นและมีฝนตกหนักถึงหนักมากกระจายตัวอยู่ในบางพื้นที่เนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำที่เกิดขึ้นในบริเวณทะเลอันดามันดึงให้ลมที่พัดเข้าหาบริเวณภาคใต้เป็นลมตะวันตกเฉียงใต้หมุนนำความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคใต้อย่างต่อเนื่องอีกทั้งหย่อมความกดอากาศต่ำลูกนี้ยังมีแนวโน้มมีกำลังแรงมากขึ้นอีกด้วยซึ่งเมื่อมองจากโมเดลสภาพอากาศแล้วจะเห็นได้ว่าแผ่อิทธิพลมาไกลถึงบริเวณภาคใต้ด้วยซึ่งจะส่งผลทำให้มีฝนฟ้าคะนองกับมีฝนตกหนักถึงหนักมากกันแบบต่อเนื่องหลายวันติดกันตั้งแต่บริเวณจังหวัดชุมพรระนองพังงาภูเก็ตกระบี่ตรังสตูลสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและนราธิวาสโดยในวันที่ 19-20 ตุลาคมหย่อมความกดอากาศต่ำนี้มีแนวโน้มเคลื่อนตัวเข้าสู่บริเวณภาคใต้ตอนกลางและจะเคลื่อนลงสู่บริเวณอ่าวไทยพร้อมทั้งหมุนวนสาดความชื้นทำให้บริเวณภาคใต้ยังคงมีฝนตกหนักกันแบบต่อเนื่องโดยหลังจากวันที่ 20 ตุลาคมเป็นต้นไปกลุ่มฝนยังคงเคลื่อนตัวสูงขึ้นไปเข้าปกคลุมในบริเวณจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และเพชรบุรีอีกด้วยซึ่งในบริเวณภาคใต้จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักอย่างต่อเนื่องจนสิ้นสุดของโมเดลในวันที่ 21 ตุลาคม 2565 จากที่เราติดตามโมเดลสภาพอากาศรวมถึงพยากรณ์อากาศจากกรมอุตุนิยมวิทยาก็จะเห็นได้ว่าในบริเวณจังหวัดที่แอดมินได้กล่าวไปแล้วต้องเฝ้าระวังฝนตกหนักลมกระโชกแรงรวมถึงปริมาณน้ำฝนสะสมซึ่งอาจทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันรวมถึงดินโคลนถล่มเพราะฝนที่ตกหนักตกแช่หลายวันทำให้หลายพื้นที่เป็นพื้นที่เสี่ยงภัยโดยเฉพาะแนวร่องมรสุมคือบริเวณตอนกลางของภาคใต้ต้องเฝ้าระวังและจับตาเป็นพิเศษเน้นย้ำในบริเวณพื้นที่เสี่ยงภัยน้ำท่วมเป็นประจำพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้ทางน้ำไหลผ่านพื้นที่ลุ่มพื้นที่ท้ายเขื่อนและพื้นที่ริมแม่น้ำลำคลองต่างๆรวมทั้งถนนหนทางที่อยู่ในบริเวณแนวเขาก็ให้ติดตามเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนอกจากนี้ยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำอีกหนึ่งลูกที่อยู่บริเวณประเทศฟิลิปปินส์ก็มีแนวโน้มทวีกำลังแรงขึ้นและเคลื่อนตัวลงสู่ทะเลจีนใต้อีกด้วยซึ่งเส้นทางของพายุลูกนี้มีแนวโน้มเคลื่อนตัวมาทางบริเวณประเทศเวียดนามซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อบริเวณประเทศไทยได้เช่นกันเราต้องติดตามกันต่อเนื่องว่าพายุลูกนี้จะมีเส้นทางไปในทิศทางใดซึ่งมองจากโมเดลแล้วอาจจะทวีกำลังแรงเป็นพายุโซนร้อนได้ซึ่งเราต้องติดตามดูกันต่อเนื่องนะคะจึงขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบและเฝ้าติดตามรวมทั้งเฝ้าระวังกับสภาพอากาศที่ยังคงเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนอย่างต่อเนื่องในช่วงเปลี่ยนถ่ายฤดูนี้นะคะส่วนสถานการณ์น้ำท่วมขังของประเทศไทยเรายังคงมีปริมาณน้ำท่วมขังอยู่ทั้งสิ้น29จังหวัดโดยในบริเวณเขตลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาได้แก่จังหวัดนครสวรรค์พิจิตรพระนครศรีอยุธยาสุโขทัยพิษณุโลกสุพรรณบุรีลพบุรีเพชรบูรณ์กำแพงเพชรชัยนาทอุทัยธานีสระบุรีอ่างทองสิงห์บุรีชัยภูมินครนายกและปราจีนบุรีส่วนในบริเวณลุ่มน้ำชีและลุ่มน้ำมูลได้แก่บริเวณจังหวัด101ศรีสะเกษสุรินทร์อุบลราชธานียโสธรกาฬสินธุ์บุรีรัมย์มหาสารคามและอำนาจเจริญโดยพื้นที่ที่ต้องเตรียมตัวพร้อมและเฝ้าระวังอย่างต่อเนื่องนั่นคือบริเวณจังหวัดท้ายลุ่มน้ำต่างๆได้แก่บริเวณจังหวัดนนทบุรีปทุมธานีรวมทั้งกรุงเทพมหานครเนื่องจากมวลน้ำที่ไหลมาจากภาคเหนือเมื่อพ้นจังหวัดพระนครศรีอยุธยาแล้วจะผ่านบริเวณจังหวัดดังกล่าวก่อนลงสู่อ่าวไทยต่อไปส่วนมวลน้ำจากลำน้ำชี
จากจังหวัดชัยภูมิจะไหลสมทบกับลำน้ำมูลก่อนลงสู่แม่น้ำโขงที่จังหวัดอุบลราชธานีซึ่งในบริเวณดังกล่าวจะเป็นพื้นที่รับน้ำสะสมแบบต่อเนื่องยาวๆเนื่องจากมวลน้ำเหนือที่ไหลทะลักลงมาอย่างต่อเนื่องยังคงเข้ามาเติมเต็มคาดว่ายังคงต้องใช้เวลาอีกหลายวันปริมาณน้ำจึงจะลดลงซึ่งแอดมินและทีมงานขอส่งกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านผู้ได้รับผลกระทบขอให้ทุกท่านผ่านพ้นสถานการณ์นี้ไปได้ด้วยดีพร้อมทั้งขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วยช่วงนี้สภาพอากาศค่อนข้างแปรปรวนและแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิปซึ่งก่อนจะจบคลิปไปขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กันด้วยการกดถูกใจกดแชร์และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใดสภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นเช่นไรกันบ้างแอดมินรออ่านอยู่นะคะซึ่งแอดมินต้องขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและร่วมรับชมคลิปของเราและพบกันใหม่ในคลิปหน้าฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ